รอเต้าตั้งต้นหานี่มีชาเป็นน้องก็ดังนี่ย้อยอ่านก็หมายถึงก็ตกมาเยอะแล้วมันหนักหน่อยนะยอมแช่อ่านก็เลยนะแล้วก็มาหนังกับน้อยฮะก็มาหนังกับน้อยเต๋อโม่ที่ป่าลองกินในป่าเลยเราว่าอ่านเราแช่ป่าว่าอ่านพวกนะเวดาวหอยอันนี้ก็ซิมก็ไอ้หนุ่มรอหอยโม่แล้ว你切几个你切几个呢多么
น้องมันคือเกียร์เขาเป็นคนที่เกียร์